คือรู้มาว่ามันมีเรื่องราวอยู่วันหนึ่งเป็นวันเกิดของนานี้เขาบอกมันมีโมเมนต์ที่คุณแชร์ความในใจกันแต่ว่าเขาบอกว่าประโยคนั้นมันเป็นความลับคือมันไม่มีใครรู้ที่นี่ได้ไหมจะพูดที่นี่ที่แรกเงี้ยเหรอใช่โอ้สเปเชียลจังใช่ ถ้าให้คะแนนความปากแซบของอีกฝ่าย1 ถึง 10จะให้เท่าไหร่แล้วขอ1เหตุการณ์ประกอบให้เรือ8 ถึง 9เลยอะอันนี้เท่าที่นานี้เจอมาไงนานี้ยังไม่เคยเจอไอ้พวกนิเทศจุฬาพวกนี้ไงสมมติเราเถียงกัน3คนเนี่ยเตตะวันสกายจูเนียร์เนี่ยคิดว่าใครจะชนะผมว่าจูเนียร์คือที่แพ้เพราะอะไรรู้ไหมไม่มีช่องไฟให้กูพูดเลยก้อยอย่านั่งอ่อมอย่านั่งหงุดหงิดค่ะทุกคนประจำเดือนมาแล้วแบบมันฮีทอะมันนอนไม่หลับอีกปะคือชีดูอารมณ์ไม่ดีอ่ะดิใช่แล้วก่อนหน้านี้พี่ก้อยร้องไห้ไปด้วยเฮ้ยรู้แล้วเติมน้ำตาลไหมเติมสิ่งนี้อะไรอะช่วยแน่นอนฉันบอกเลยว่าช่วยจริงๆเพราะว่าฉันลองมาหลายแล้วที่แบบว่ารู้สึกเครียดหรือว่าอะไรก็ตามมันกินแล้วใจฟูคือเวลาเธอโหยหรือว่าเธออยากกินขนมหรืออยากกินของหวานมึงเลิกกินช็อกโกแลตค่ะกินเจลลี่บิวตี้ดีกว่าเพราะว่ามันแคลน้อยไม่ต้องรู้สึกผิดถ้ากับทุกคนนะเห็นนะในต่อของพวกเรา3คนเนี่ยจริงๆพวกฉันพกไปไหนมาไหนด้วยเธอระหว่างช่วงนี้ฉันพกไว้ในรถเลยเพราะว่าในรถฉันมันมีตู้เย็นใช่ปะฉันแช่แบบเรียงไม่แล้วจะบอกว่าอันเนี้ยอยู่ในออฟฟิศเราซึ่งมันคุ้มมากเพราะว่าอะไรเราบางทีมาเราก็เริ่มงานตั้งแต่เช้าแล้วบางทีแบบโหยหิวไม่รู้จะกินอะไรคือสั่งนี้เข้าไปก่อนใช่แล้วแบบพนักงานเราอย่างเงี้ยสมมติทำงานกันเหนื่อยหนักๆแบบเจ้าของบริษัทใช้งานเยอะอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเติมน้ำตาลเพราะเขาแบบบางทีเขาหงุดหงิดเราบ้างด่าเราในใจบ้างอะไรอย่างงี้เราจะบอกว่าฉันชอบซื้อซองมันใหญ่ขึ้นแต่ซองใหญ่ด้วยแล้วจริงๆเขามีทั้งหมด4รสของชารสลิ้นจี่ black currant แล้วอันหนึ่งค่ะแล้วก็มีสตรอเบอรี่กันสตรอเบอรี่อร่อยเลยอร่อยทุกรสเลยนะคะทุกคนไปลองชิมมันได้แคลน้อยมีแรงแล้วใจฟูพร้อมที่จะไปเจอน้องสกายกับน้องนานี้แล้วจะเมานิดนึงได้ป่ะคือสกายเห็นตั้งแต่เด็กจริงอะสกายเห็นแต่ผมเรียนอะตัวนานี้แล้วคุณนานี้ก็คือเคยเล่นฉันเคยเล่นดีกับเขานะจ๊ะแล้วก็เป็นอะไรที่คนรีเควสต์มาเยอะมากสำหรับคาราคาซังงั้นเราไปเจอเขาทะเลาะกันในคาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไปเคลียร์นี่ตอนรับสกายวอล์กวีทูค่ะสวัสดีทุกคนสกายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ววะเพิ่ง28ไปเจอสกายตั้งแต่ใส่ชุดนักเรียนกูว่ากูเจอมาตั้งแต่8 ปีที่แล้วอะก็8 ปีที่แล้วก็20ล่าสุดนั่งหัวฟูด้วยกันในห้องเขียนบทแล้วสุดใจนายฉุกเฉินน่ะจนมาถึงตอนนี้สกายอัปเดตชีวิตสิทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างทุกวันนี้ก็ต้องทำอะไรใหม่ๆร้องเพลงเต้นขึ้นคอนเสิร์ตตอนนี้เธอเต้นเก่งขึ้นไหมคือตอนที่เป็นฉลามเนี่ยตอนที่เป็นรักสุดใจแล้วเป็นไอ้น้องฉลามอะมันเต้นร้องแดงกับอีบิวกี้นะมึงใจตอนอะยังไม่สนิทกับร่างกายตัวแบบเพลงนี้นานานาโนไม่คิดเลยสกายเธอปังนะฉันมีเก่งฉันก็ใช่เวลาเจอกันล่าสุดตอนอีเวนต์อะจำได้ว่าที่แถวเกียร์สอนสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรกูจับตัวมันภูมิใจในตัวมันเจอทีไรภูมิใจจริงเก่งมากแต่แป๊บนึงอัปเดตต่อก่อนว่าในวัยนี้ก็คือทำอะไรเยอะขึ้นแล้วไงต่อตอนนี้ชอบทำอะไรที่สุดมันก็เป็นอะไรใหม่ๆทุกอย่างอะพอแสดงแล้วเราได้เล่นบทใหม่ๆมันก็ตื่นเต้นทุกครั้งแหละแต่เรามีอะไรที่รู้สึกว่าสนุกเป็นพิเศษเวลาเราทำแล้วเราแบบไม่รู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยเท่าอันอื่นอ่ะมีไหมเหนื่อยทุกอันเลยมีทำงานนั่นแหละไม่เหนื่อยคิดไม่ออกเลยอย่างนี้อ่ะมีอะไรที่รู้สึกว่าอยากชาเลนจ์มีไหมบทแบบไหนไหมหรือถ้าชาเลนจ์ก็อยากลองไปแบบเล่นโปรดักชั่นต่างประเทศบ้างโอเคเข้าใจไม่ต้องโกอินเตอร์มากก็เอาในเอเชียก่อนนะเอเชียญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างงี้แต่วันนี้มันคือคาราคาซังเมาส์คุณนานินิดนึงในความคิดคุณคิดว่าคุณสนิทกับเขาเต็ม10อยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเอาความรู้จักดีเนี่ยผมว่าผมให้10เฮ้ยคุณ10เลยเหรอถ้าบอกมาว่าเขากำลังทำสิ่งนี้อยู่แล้วเขาจะพูดอะไรต่อเงี้ยผมว่าโอ้งั้นมันไม่ใช่แรกเลยผมเดาได้จริงว่าพี่อยากวัดเพราะว่าพี่เคยเจอ10 เต็ม 10แล้วไม่ใช่แล้วเคลมไว้ก่อนนะเคลมงั้นมาดูกันว่าในมิชชั่นแรกที่ถามว่าถ้าเจอซิทูเอชันนี้คิดว่านานี้จะตอบอันไหนเสียงไหนช่วงวัดความซีจะให้ก้อยนัตตี้ดรีม1 คนและแขกรับเชิญอีก1 คนลองเผยฝีปากกันคนละ1 ประโยคผ่านไมค์แปลงเสียงนอกรถเพื่อเช็คว่าคนในรถเนี่ยจะรู้หรือไม่ว่าประโยคไหนเป็นเพื่อนซีของเราดูว่าคำตอบเนี้ยจะเป็นของตี้หรือของนานี้แยกออกตี้ acting หรือเปล่า
ก็มีสิทธิ์ สิ มีสิทธิ์ acting ให้เนียนเป็นนานี้ อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องคิดซ้อนอีกทีหนึ่ง ข้อแรกคือถ้าสกายเนี่ยทักไปหานานี้ตอนตี 2ว่ามึงว่างปะมีเรื่องจะคุยด้วย เออ นานี้เนี่ยจะตอบกลับว่าอะไร โอเค เสียงแรก เสียง เปิด แร เลย ก ครับ เสียงที่ ฮัชชิวปะ 2มันอันดิม โอ้ยเสียงดีว่ะฮัชชิว ว่า มา ไง ดิกับว่า มาดิ กับว่าไง อุ๊ยยาก ตอน นะ ตีสองโหยาก มัน ว่ะ คำมันสั้นมากเลยอ่ะ ประเด็นคือกูชอบมากไอ้นั้นนี่ก็ไม่ช่วยเลยไอ้สกายเลย คือฉันอยากรู้อย่างหนึ่งนานี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะจริงๆแล้ว จริง ๆ ถ้าไม่สนิทอาจจะพูดน้อย แต่ว่าถ้าสนิทเราก็จะพูดเยอะคล้ายๆผมตอนแรกแหละ เขาพูดค่อนข้างสั้น กูบอกนานี้ว่านานี้หรือเราพูดให้ยาวขึ้นไหม เออ มันจะได้แบบช่วยสกายหน่อยผมว่าประมาณนี้นะพี่ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อแรกของสกาย คือ คิดว่านานี้ตอบว่า หรืออยากจะฟังอีกรอบก็ได้นะ มาดีกับว่าไงอ่ะ มาดิ อันแรกนะ มาดีนะ ว่าไงเนี่ยดูมีหางเสียงเป็นนัตตี้ คืออะไรรู้ป่ะ ได้ พี่สกายไม่ได้เปรียบเพราะมันรู้จักกูด้วย เอาแต่อย่างนี้คือถูกต้องนะ อ่า เพราะว่าเขารู้จักอีกคนนึง แยกบีทโอเค ข้อสองมาค่ะ ข้อ 2 เนี่ย ถ้านัดกันไปกินข้าว พอถึงเวลานัดสกายดันติดธุระด่วน เลยขอเท เออ นา สกาย นี้ เท จะตอบสกายว่า เสียงแรก โอเคไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไร โอเค ข้อสอง ไม่เป็นไร อ่า ดีมากเลยอะโอเค เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ข้อหนึ่ง โอเค ช ไม่ อบ เป็น มาก ไร อาจจะไม่รู้เนื่องนานนี่เป็นไงแต่รู้ว่านัตตี้ ใช่ เป็นไหน คือถ้าต้องก๊อปเป็นนานี้มันต้องแบบว่าบีทต้องซอฟต์ลง ต้อง แล้วก็ช้าลงด้วย เตี้ย ไม่เป็นไรข้อสาม ลองดูก่อน ข้อสามสิ ข้อ 3 เนี่ย ถ้ามีคนถามนานี้ตรงๆว่าทำไมสกายต้องยอมนานี้ตลอด นานี้เนี่ยจะตอบว่าอะไร ไม่หรอก เสียง อันแรกนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน พูด ข้อ เร็ ส ว อง จังแมนเด อันที่ 2 ต้องถามสกายครับ เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามา ต้องถามสกายครับ ขอแรกอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกันอันนี้ไม่มีทางพูดเร็วขนาดเนี้ย ใช่ปะ ใช่ ก็แสดงว่าเสียง คำตอบ สอง คือ ข้อ 2 ครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า มาดู อันไหน เฉลย คือนานี้ ฉันอยากรู้คุณสกาย คุณยอมคุณนานี้คนเดียวจริงไหม ไม่ เขาบอกว่าปกติคุณแบบปากแซบมากแบบว่า โอ้ไม่ขนาด ด่า นั้น แรง เป็นคน แต่พอเป็น เป็นคน นานี้แล้ว ด่า ที่ แซ่บ ผมว่าผมใช้ชีวิตตามมาตรฐานคน คนที่คุยด้วยอ่ะถ้าคนที่คุยด้วยเขาคุยกับเราดีเราก็คุยดี อ๋อ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ดีก็คือไม่ดีเหรอ ใช่ไม่ดีก็หายเหี่ยวได้เลย อ้าวยินดีต้อนรับนานี้ Welcome นานี้ Welcome นานี้ นานี้มันนึงนะ ตื่นยัง นานี้เหนื่อยปะ ได้นะครับ นานี้ คา เห แร นื่ ค อย เตอร์ ไหม ดีมากเลย ผ สอง ม คนเนี้ ไม่ ย เหนื่อยเป็น energy ธรรมชาติ เห็นไหมแค่น้ำเสียงพูดก็รู้แล้วว่าอันไหนคือข้อที่ถูกต้อง คือถามสกายไปแล้ว ว่าเต็ม 10อะสนิทกับนานี้เท่าไหร่ ในตึก นานี้คิดว่านานี้สนิทกับสกายเท่าไหร่เต็ม สกายได้ตอบไหม 10ที่แบบรู้จักเขาอะ ผมให้9แล้วกัน ไม่มั่นใจ หายไปไหน ม่มั่ใจ 1 คะแนน อีก1 คะแนนเผื่อเขาอยากกักไว้ แต่เราไม่รู้แต่ให้ตัวเอง9ไปก่อน แล้วเราให้เขาเท่าไหร่ ได้นะครับ แล้วเราให้เขาเท่าไหร่ ผมให้ตะกายไป10ไปแล้วนะ เอ้ย เพราะผมไม่มีอะไรกักเลย โอ้ย แต่เผื่อตัวเองไว้ก่อนเผื่อเขาแอบกักเราไม่รู้ไง กูดูเป็นคนไปเลย ไม่ใช่ แล้วคุณสกายให้คุณอันนี้เท่าไหร่ ให้ก้าวกักไว้หน่อย เขาพูด10ไปแล้ว เออ เขาให้10เขาให้ 10 เอางี้เดี๋ยว 3 ข้อนั้นจะให้คุณนานี้เฉลย ข้อแรกพี่ดีพูดไปเลยฮะ ถ้าสกายเนี่ยทักนานี้ตอนตี 2ว่าเฮ้ยมึงว่างปะ เออ มีเรื่องจะคุยด้วยนานี้จะตอบว่า ตอบว่า มีบะมาดิกับว่าไง ตอบว่า มาดิถูกเหรอ ถูก เฮ้ย ข้อ 2 มาเลยพี่ดีม ข้อ 2เขาถามว่าถ้านัดไปกินข้าวถ้าถึงเวลานัดเนี่ยสกายติดธุระเราก็เท นานี้จะพูดว่า โอเคไม่เป็นไรกับโอเค คำตอบคือ โอเคไม่เป็นไร ถูก เฮ้ยจริงเหรอถูก อัน แล้ นี้ ว ไม่ต้องเฉลยก็ได้นะรู้ว่าชนะอยู่แล้วแต่ว่าทำเพื่อฟุตเทจ ดูมันอัพใส่ ข้อ 3 ข้อ ข้อ 3 คือที่บอกว่าถ้ามีคนถามนานี้ตรงๆว่าทำไมสกายถึงต้องยอมนานี้ตลอดนานี้จะตอบว่าอะไร ผมก็อยากรู้เหมือนกัน แล้วก็ต้องถามสกายครับ ต้องถามสกายครับ ถูกหมดเลย 3 3 เต็ม แต่นี่ว่า แต่ บีดของนา บี นี้ ดนานี้ อะ เอกลักษณ์ มัน นะ ค่อนข้างจะชัด เอาเหรอ มันมีความแบบเนิบนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ถ้าสลับกันอ่ะถ้าเป็นผมกับ
พี่นัตตี้อะ อาจจะได้ ผมว่า เนอะ อันนี้อาจจะเดายากขึ้น ด้วยบีด ใช่ ด้วยบีด ใช่ ด้วยบีด เพราะว่าบีดเราเร็วกว่า โอเค ถือว่ามิชชั่นแรกผ่านฉลุย เดี๋ยวไปมิชชั่นที่ ช่วงขึ้นสังเวียน เราจะมีโหลคำถามให้ทั้งสองคนได้เผากัน ผ่านคำถามที่เตรียมเอาไว้ให้ ระหว่างที่ทำการแบทเทิลถ้าต้องการให้อีกฝ่ายหยุดพูด เราสามารถยกป้ายมิวได้ทันที แต่ละคนจะมีสิทธิ์มิวได้คนละ1 ครั้ง ปกติถามก่อนปกติคุณทะเลาะกันบ้างไหม แล้วคุณเถียงกันบ้างวะ ไม่เถียง ไม่เคยเถียงกัน มีแต่ ไม่ จริง เคย จัง เลยเหรอ มีแต่คุยกันเพื่อหาโซลูชัน เคยมีเรื่องมีประเด็นเคยมีประเด็น 2 ที่อาจจะคิดไม่ตรงกันบ้าง น้อยมากมัน น้อย คือถ้าเป็นประเด็นก็ไม่ใช่ประเด็นที่เป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นต้องแบบว่ามาชี้แจง แล้ว ใคร 2 คนมีคนแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นคนร้อนๆ ใครร้อนใครเย็นกว่า ผมน่าจะเป็นคนใจร้อนกว่า น่าจะร้อนกว่านี่เย็นใช่ไหม ใช่ แต่ว่า นานี้ จ ดู ริ แบบ งๆผมก็ไม่ได้ใจ เป็นน้ำ ไม่ได้ใจร้อน แต่สกายมันก็เย็นนะอยู่ ส แล้ว กายก็เย็นเหรอ ใช่แต่นานี้เย็นกว่านั้น อ๋อคือสกายเนี่ยเย็น เย็ ส่วน นอันนี้ แล้ว เย็นมาก เย็นจะเยือกนะ ไอ้เนี่ยที่แบบ เธอว่าเธอสนิทกันเพราะอะไรอะ คือตอบว่าเพราะทำงานด้วยกัน อาจจะก็ได้ก็เป็นคนตรง อืมก็ ก็ จริงๆ จุดเริ่มต้นมัน ทำงา ก็คือเริ่มจากการทำงานนั่นแหละไม่งั้นก็คงแบบไม่ได้โคจรมาคุยกันเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเป็น introvert ทั้งคู่ อ่า เออแต่พอได้ทำงานแล้วก็ได้คุยกันมากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนได้เห็นมุมมองอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เห็นจากเขาตอนแรก อืม ครับ อืม ๆ เดี๋ยวจะถามเจาะไปเรื่อยๆ แต่ว่าให้คำถามมาก่อนเลยข้อแรก โอ เปิด เค เลยนะ มา ข้อแรกใครจับก่อน อัน ส นี้ ลับกัน จำก่อนอะไรนี่จำก่อน แล้วร้านนี้อ่านเลย เปิดเลยนะ ตอบทั้งคู่ ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วทั้งสองคนกลายร่างเป็นแมวทั้งคู่ คิดว่าอีกฝ่ายจะเป็นแมวแบบไหน สีอะไร นิสัยยังไงและให้ตั้งชื่อให้อีกฝ่ายอัน ใช้ นี้ จิ คื น อ ตนาการนิดนึง เรามองว่าเขาเป็น ผมว่าสกายต้องเป็นแมวสีขาว เฮ้ย อุ๊ยทำไมอะ ด้วยความภาพลักษณ์เขาแบบเหมือนเป็นหมาขาวอะหมาไอ้ตัวห ซามอย เป็นซามอย ใช่ ใช่แต่แล้วผมคิดว่าถ้าสกายเป็นแมวก็ต้องเป็นแมวขาวแบบตัวจะมั่มหน่อยชื่อสโนไวท์ เฮ้ยจะดูไม่น่ารักนะสนุกว่ะ ใช่แบบเป็นขาวแบบฟู โอ้โห ใช่ เออ โอเค แล้วคุณนานี้ล่ะ ผมว่าผมเป็นแมวส้ม อ๋อคือคุณเถียงว่าคุณเป็นแมวส้ม ผมเป็นแมวส้ม เป็น ไม่ ฟิว แล้วคุณอยากตั้งชื่อตัวเองไหม ไม่อยากครับ แต่ตัวจะเป็นแมวส้มแล้วนานี้เป็นแมวอะไรแล้วนานี้เป็นแมวอะไร เป็ เป็น น ตา แม ตาว คุณ ผมว่านันนี้เป็นแมวด โอ้หรอลึกลับเหรอ ดำเลยเหรอ แมวแบด ำด้วยลักษณะนิสัยของแมวดำมันจะมีความแบบเชิดนิดนึงอ่ะ เออ นา แล้ว นี้ บุคลิกนันนี้ข้างนอกอ่ะมันดูแบบมีความ ติด เขา เชิด ถึง เหรอย ากมีความเชิดมีความแบบโมเดลอะไรบางอย่างอยู่ หรอคุณช่วยเหรอ ไม่เชิดนะ ไม่เชิด ผมชิ่งอย่างเดียว แล้วจริงๆเขาเป็นคนยังไง ถ้าภายนอกอ่ะก็จะเป็นคนนิ่ง เออ ไม่ค่อยคุย อืม แล้วก็จะเหมือนจะเดาทางยาก แต่ว่าคุยจริงแล้วคือแบบเป็นคนอ่านง่าย ไม่ได้ซับซ้อนอะไร หลายชั้น มาก เราชื่อเขายังไม่ตั้งชื่อเลย ชื่ แม อ วดำชื่ออะไรดีแมวดำตัวนี้ เฉาก้วยก็ได้ สโนไวท์กับเฉาก๊วย แป๊บนึงพอมันเป็นแมวดำมามันดูเข้าถึงยากพอชื่อเฉากล้วยปุ๊บเท่านั้นแหละ ก็ถึงง่าย แต่มันคอนทราสต์ดี ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนไม่ซับซ้อนไงถูกไหม ครับ แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นสัตว์อ่ะคุณมองเขาว่าเขาเหมือนสัตว์อะไรด้วย personality และนิสัยของเขา สกายก็เป็นสมอยแหละ อ๋อเป็นสมอยเลย แบบว่าเป็นแบบสุนัข alert อะแบบว่าพลัง ก็เหมือน energy สมอยอะ energy เยอะ energy เยอะใช่ เอาร้านเนี้ย นั่นนี่เหรอผมว่า มีแพนด้า หรอ อันนั้นอยากเป็นเองวะผมเหมือน กินไผ่กัน เหมือนสล็อตผสมกับเสือดาว เสื เสื อ อดาวหิมะ ดี เฮ้ยมีเสือดาวหิมะด้วยเหรอ เสด็จขู่แกลนนะเว้ย เสือดาวหิมะนี่มัน ทำไมอ่ะ มันทำไมถึงเป็นเสือดาวหิมะ ก็มันนันนี่มีความแบบเอกโซติกอะไรบางอย่างอยู่ ชอบคำว่า exotic อ่ะ คือข้างนอกเนี่ยเป็นเสือดาวหิมะ แต่ข้างในเป็น อินนอก ตลอด เป็นซอส ข้างในจริงๆเป็นเอกโซติกช็อตแฮร์ ฉันอยากรู้อันนี้คือ ครับ เคยมีคนพูดว่าคือไอสกายเนี่ยมันแบบว่าพูดจาผงผางแล้วก็พูดจาปากร้าย แต่เขายอมเราคนเดียวเลย เป็นคำที่คนเขาพูดกันสำหรับคุณมัน คุณ จง รู้สึกไหมว่าเขายอมคุณ คือเอาจริงๆในนี้ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่รู้ว่าสกายเวอร์ชั่นก่อนนั้นเนี่ยเป็นคือเรา เวอร์ชันก่อนชอบ คือเราไม่เคยเจอไง คือเราไม่เคยแบบไปร่วมแบบชะตาใช้ชีวิตกับเขาหรือทำงานกับเขา แต่เรามาเจอเขาในเวอร์ชันที่เหมือนพอผมได้มีโอกาสพูดคุยกับสกายไปเรื่อยๆแล้วไม่รู้ว่าสกายอาจจะจับเนเจอร์ผมมั้งแล้วเหมือนสกายก็เลยแบบก็กลายเป็นแบบเนี้ยมาตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ใช่ผมก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าแปลกอะไร คือตอนเจอสกายเหมือนเขาก็ยังนิ่งๆแล้วแบบเราก็คุยด้วยอะไรเงี้ยคุยแลกเปลี่ยนกันเราเลยไม่ได้เจอสกายแบบอยู่ๆมาด่ามาว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ ชอบ ป คำ ก ว่าอ ติ ยู่ อะ ๆด่าว่ะ ฉันมีเรื่องราวในใจที่ฉันจะต้องอยากถาม อะไรวะ พูดกับฉันมาตรงนี้ว่าพวกเธอจะตอบฉัน ฉันถามพวกเธอกลับได้ไหม ได้ คือรู้มาว่ามันมีเรื่องราวอยู่วันหนึ่ง
เป็นวันเกิดของนานี้ ครับ แล้วสกายเนี่ยเอาของขวัญไปให้ ที่นานี้ชอบพูดว่า respect อะไรใช่ปะ เขาบอกมันมีโมเมนต์ที่คุณแชร์ความในใจกัน แต่ว่าเขาบอกว่าประโยคนั้นมันเป็นความลับคือมันไม่มีใครรู้ รู้ที่นี่ได้ไหม คือจะพูดว่าไงเดีย ปีที่แล้วใช่ไหม ใช่ จะพูดที่นี่ที่แรกเงี้ยเหรอ ใช่ โอ้โหสเปเชียลจัง ใช่ เอางี้โอ้สเปเชียลจังเกือบสเปเชียลแล้ว พี่ขอใช้บุญเก่าสกายเราเติบโตมาด้วยกัน โอ้โห 2 คืนนั้นนี้เราเคยทำงานด้วยกัน พี่ว่ารายการที่มันเหมาะสมแล้ว ที่เธอจะพูดประโยคนั้นออกมา ชอบประโยคจริงโอ้สเปเชียลจัง จบยัง เพราะเราแหละคือแต่นี้ต้องเกริ่นก่อนว่าคือสกายเขาจะรู้ว่าผมอะอยากเป็นศิลปินมามากๆกว่านักแสดงประมาณนึงเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนสกายเขาก็มาเล่าให้ผมฟังว่าเนี่ยเขาตามหาของขวัญสิ่งนี้ เพื่ออยากเห็นผมอะไปเพอร์ฟอร์มบนเวทีกับของสิ่งนี้นะอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกแบบอุ้ยมันเลสเปกอะมันทัดใจอะแต่ว่ามันไม่ได้นะสิ่งนั้นมันหมด มันหมดเหรอของ ใช่ หมด คือของมันไม่มีมันเป็นลิมิเต็ดแล้วผมก็เลยรู้สึกแบบว่าแต่สิ่งที่ผมทัดใจสุดคือเขาบอกว่าอยากเห็นสิ่งนี้ในไหนนี้ที่เพอร์ฟอร์มกับสิ่งนี้บนเวทีนะแล้วเขาแบบว่าเขาอยากเห็นเขาอยากดูอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบอุ้ยดีใจจังอะไรเงี้ยแบบว่าเขาอยากสนับสนุนเราในพาร์ทที่เราอยากเป็นอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเลสเปกใช่ ซึ่งเขาให้อะไร ซึ่งเขาก็เป็นให้เกมแทน ไม่แต่ตอนนั้นนะเขาอยากให้กีตาร์ โอ้น่า ซึ่ รั ง ก เป็น จัง กีตาร์ลายลิมิเต็ดที่แบบรู้สึกว่าผมชอบอะไรเงี้ยแบบแล้วผมก็เห็นถึงความพยายามเขาไงใช่ แล้วนานี้พูดอะไรกับเขากลับไป ไม่ผมแค่รู้สึกเลสเปก ยิ้ม ผมขอบคุณอะรู้สึกขอบคุณใช่รู้สึกขอบคุณมาก appreciate โอเคขอเปิดข้อ2ไปเลยข้อ แต่มันคือสิ่งที่แบบนานี้พูดตลอดไงว่าแบบเนี่ยปกติเวลาที่ไปดูคอนเสิร์ตของ GMM อย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเป็นคนคอยนั่งดูตลอดไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปเพอร์ฟอร์มเองเลย ใช่ วันนี้มันก็แบบเดินทางมาถึงวันที่เขาได้ทำเนี่ยก็อยากจะสปอร์ตเพื่อน 2 โอ้ that's cute that's cute มา ถ้าโทรศัพท์ของอีกฝ่ายพูดได้ คิดว่ามันจะฟ้องเรื่องอะไรของเจ้าของมากที่สุด คิดว่าความสนใจที่อยู่ในโทรศัพท์มันเป็นเรื่องอะไร ผมว่านานี้หลังๆน่าจะใช้กับ TikTok เยอะนะ ผมว่าเป็น e-sport แล้วก็ตลกคาเฟ่ e-sport แล้วก็ตลกคาเฟ่ e-sport ตลกคาเฟ่ แต่เดี๋ยวจะถามดีเทลนะ e-sport ตลกคาเฟ่พี่นาดีคิดว่าพี่สกายอ่ะ ของสกายน่าจะก็ชอบดูคลิปตลกกับพวก AI ตลกอะไร AI ด้วยนะ ใช่ ซึ่งถูกต้องไหม ก็ถูกครับแต่ ถูกหมดเลยเหรอ ก็ถูกหมดแหละแต่ว่ามันก็ยังมี เรื่องอื่นๆ หัวข้ออื่นที่เราชอบอีก เช่น วินเทจเสื้อผ้า เสื้อผ้า ไม่รู้จักอันนี้เหมือนกันนะ แล้วนานี้ e-sport จริงไหม กับมุกตลกคาเฟ่จริงไหม จริงครับผมชอบ คุณ ดู ชอบ ตลกคาเฟ่ ผมชอบดูตลกคาเฟ่ ไปทางตับไหนล่ะ ไปทางคนไหน ทุกตับเลย ทุกตับเลย ไหนลองเล่นตับ มี ได้เลย มีอะไรโดนใจไหมอ่ะ ไม่ผมจำไม่เคยได้ เว แต่ ลา เราช คุ อ ณ บ อยู่ ดู เวลาคุณอยู่คนเดียวอ่ะ คุณ ครับ เคยมีการลองตับบ้างไหม ไว้พ่ มัน นรอไม่ได้ ไว้พ่นใช้กระเพาะ สีเหลือง อ่ะแป๊บนึงอย่าชายเมี่ยง เชียงใหม่ ชายเรียง เชียงรายโอ้นี่ตับเบเกอร์ 10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ ผมชอบลงลิฟต์ใช่ป่ะ โชคไม่คือผมอะชอบดูพวกรายการแบบบริษัทหาไม่จำกัดหรืออะไรที่มันเป็นนี่ผมชอบดูพี่เติ้ลกับพี่เจแปนทะเลาะกัน ใช่พี่เต้พี่เต้บอกเขาสองคนมารายการนี้ปะ เหมือนเคยเห็นคัท มึงแค้นเฮียอะไรกูนักหนา อะไรวะ ไอ้เฮียมึงจะแกล้งกูทำไมทำงานก็ตั้งใจกูตั้งใจทุกอย่างอะแล้วมึงทำไมแม่งต้องทลายความตั้งใจของกูด้วยวะ มึงเชื่อไหมที่มึงพูดมาเมื่อกี้ กูไม่ได้ฟังเลยอะเพราะว่ามันไม่สถานกูเลยไง ตลกมาก แสดงว่าลึกๆเป็นคนหาทั้งคู่ จริงเพราะชอบเสพอะไร เสพมุก ฮาๆ เสพอะไร ใช่ปะ ก็เมื่อกี้มึงได้ยินป่ะว่า คือนานี้อ่ะเสพใช่ปะแต่คนขึ้นมุกคือไอ้สกายนะ10 20 30 40สกายเริ่มก่อนนะ พี่สกายก็เสพตับเหมือนกันคำถามตัดไปค่ะ กูแวะไกลมา ถ้าอยู่โรงเรียนเดียวกันจริงๆ สมัยเรียนแบบไฮสคูลเฟนมี่คิดว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนแบบไหนในโรงเรียนและเราสองคนจะสนิทกันไหมน่าสนใจนะ สมมติว่าไม่ใช่ตัวละคร ใช่ เป็นสกายกับนานี้จริงๆ เป็นจำพวกไหนดี ส ใน กาย โรงเรียน เป็นอยู่ตรงไหนแบบเด็กหน้าห้องเด็กยังไง อันนี้เราสกายกัน ยังไง คือภาพของสกายคือเหมือนเป็นเด็กเนิร์ดๆแบบว่า จะอยู่ช่วงกลางห้องถึงหน้าห้อง อาจจะไม่ได้ฟิลหลังห้อง คือเป็นเด็กที่เอาการเรียน เข้าเรียน เกรดเขาประมาณเท่าไหร่เกรดเขาประมาณเท่าไหร่ ผมว่าน่าจะ 2.8 จนถึง 3 กว่า น้อยจังวะ ไม่รู้ว่าได้ เอ้ย 3 ยัง นะ บอก2.8 ถึง 3 กว่าโอเค ก็ โอเค เก่งก็เก่งใช่ แล้วยังไงแล้วก็คิดว่าน่าจะรู้จักสนิทกันได้ เพราะว่าตัวผมเองเป็นคนแบบ
ชอบเอ็นดูคนชอบแบบว่าคุยเวลาเห็นใครที่แบบน่าเอ็นดูเลยมันคุยได้ แล้วคนนี้เขาได้ดู คุณคิดว่าเขาน่าเอ็นดูเหรอ ผมว่าตอนโรงเรียนเขาจะดูน่าเอ็นดูนะดูเจียมๆอ่ะ ดูนิ่งๆตั้งใจเรียน โอเค เอ้ยเขาดูกันบ้านหน่อย นานี้คิดว่าสกายเก่งวิชาอะไรที่สุดหน้าแบบนี้ ผมว่าสังคมประวัติศาสตร์ นานี้ล่ะ สกายในท่านนานี้สมัยไฮส อ คู ยู่ ล ที่ไหนของห้อง ครับผม นักบาสไหมตบตีต่อยตีไหม ยังไง ผมว่าเป็น positioning ในห้องเรียนแล้วกัน อ่า น่าจะอยู่ริมหน้าต่างแถบหลังหน่อย เฮ้ย แล้วแบบ แต่จริงจริงเพราะมันมีความแมวดำอ่ะนิดนึงหนังญี่ปุ่นญี่ปุ่น สาย ใช่มองเหมือครูสอนอยู่ก็มองเหมือ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะเป็นแบบแผนกที่คุณครูจะแบบไม่มายุ่งเยอะเพราะแบบปล่อยละรู้แล้วว่าไงก็ไม่เอา โอเค แต่คิดว่าจะเป็นคนไม่เรียนที่ไอ้พวกเด็กเรียนจะมาช่วยเวลาสอบอย่างเงี้ยอาจจะยื่นให้ลอกหรือว่าติวให้ วิชาวิชาที่คนคนนี้ชอบและถนัดที่สุด อาจจะไม่มี อาจจะแบบวิชาแบบพวกแบบพละศึกษาอย่างเงี้ยไหม ตอนนี้เฉลยหน่อยดีอยากรู้อะ นั่นแหละฟิลที่สกายบอก นั่งข้างหลังห้องริมหน้าต่างแต่จะชอบแบบนั่งกับเพื่อนสนิทหนึ่งอย่างคือชอบคบคนดื้อ อ๋อเหรอ ๆเพราะว่ามันเป็นสีสันกับชีวิตแบบมันสนุกแต่ว่าคือก็แบบก็ยังเอาการเรียนอยู่แต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ยังแบบแต่ก็ดื้อแต่จะเป็นทางผู้ชายโซนๆเป็นส่วนใหญ่ใช่ แล้ววิชาที่ชอบวิชาอะไรสมัยนั้นที่ว่าเราว่าทำได้ดี รู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นภาษาไทย ศิลปะอะไร ไหนลองสะกดคำว่า เครื่องสำอางสิ สระเอคอควายรอเรือแล้วก็สระอือไม้เอกอ่างงองูสอเสืออัมอ่ะ ชอบภาษาไทยจริงไหมแล้วไงต่อ อ่างสระอางองูเสร็จแล้วนี่ใช่ไหม ตัวกะลัน มีตัวหนึ่งกะลันคิดว่าตัว มี ไหน หรือไม่มี ตัว ในความรู้ผมนะปัจจุบันนะคิดว่าไม่มี เก่งมาก ใช่ครับ ถูกต้องเพราะคนผิดเยอะมาก เครื่องสำอางไม่มีคอควายกะลันค่ะ ปรบมือจากคนชอบภาษาไทย ใช่แต่มันยากเหมือนกันนะหมายถึงว่าการจำอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันผ่านมาแล้วแล้วเรากลับไปอย่างเงี้ยมันแบบจะลืมหมด มัน เล ดี ย เทล ใช่ แล้วจริงๆคุณเก่งเก่ง แล้วคุณ วิชา ส อะไร กายคุณเก่งวิชาอะไรแล้วคุณเป็น ส แบบ กายเฉลยหน่อย เป็นแถบหน้าจริงไหม แถบหน้าไม่เลยคือตอน อ๋อ เรียนมีหลายช่วง อ่า ที่มากเลยคือย้ายที่ไปเรื่อยเลยตั้งแต่หน้าห้องยันหลังห้อง เป็นช่วง explore ใช่คือแบบที่โรงเรียนเป็น3แถวใช่ไหม แถวริมหน้าต่างจะเป็นสองคู่อ่ะสองคู่ยาวแล้วก็อันกลางเป็น3แล้วก็2 เธออยู่ไหน อยู่ทุกที่เลยอยู่ทุกที่เลย แล้ววิชาที่คุณจะชอบเมื่อกี้เขาทายเป็น ประวัติศาสตร์ ใช่ สั ไหม งคมจริงไหม ก็ชอบกับเก่งต่างกันใช่ไหม เอาชอบก่อนแล้วเอาเก่งด้วย ชอบน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ อุ้ยถูกดีถูกดีถูกดี ใช่ เราเก่ง เรา เก่ เก่ ง งอ่ะ เก่งถ้าเก่งสุดน่าจะภาษาไทยเหมือนกัน อุ้ย ทดสอบอีกปะ ดีม เอาอีก ดีมันมาสักโจทย์ ไปแล้ว ทิชชู่สะกดยังไง ทหารสระอีชอช้างสระอูแต่ถ้าภาษาอังกฤษบอกว่า tissue not tissue tissue คิดว่า คำตอบสุดท้ายคือ tissue ไม่มี ไม่มีเด็ก ไม่มี และ เป็นคำตอบที่ จริงๆ ถูกต้องหมายถึงว่าแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาอัปเดตว่ามีหรือไม่มีก็ได้แล้ว ก็เป็นคน อาจ ช จะ อบ มี ภาษาไทยจริงๆนะ ชอบมาก มึงเชื่อกูเถอะคนที่ชอบที่สุดในรถคันเนี้ยไม่ใช่สกายนานี้หรอก ใช่ อีดีม ราชบัณฑิต คำคิดใช่ไหมควิสเวลาที่มันมีแบบว่าคำที่ชอบเขียนผิดอ่ะ ทำหมด โอเค ข้อสุดท้ายจ้ะ สกาย ตาใคร จั ตา บ สกาย ถ้าผมเหรอถ้าให้คะแนนความปากแซบของอีกฝ่าย1 ถึง 10จะให้เท่าไหร่ แล้วขอ1เหตุการณ์ประกอบแอบยากนะคิดไม่ค่อยออก สกายผมให้สกาย แต่ว่านันดีคิดออกเร็วมาก คือสกายเอาจริงๆเขาเป็นคนคลังคำศัพท์เยอะมาก ใช่ผมว่าให้เลเวล8 ถึง 9 เลยอะ อันนี้เข้าเท่าที่นานี้เจอมาไงนานี้ยังไม่เคยเจอไอ้พวกนิเทศจุฬาพวกนี้ไง อันนี้คือเริ่ม มันเริ่มแล้ว อันนี้ประมาณเลเวล2ประมาณเลเวล2ใช่คือผมว่าสกายเขาจะมีนั่นแหละอย่างเหตุการณ์เมื่อกี้หรือว่าเหตุการณ์ที่คือเขาแบบสมมุติว่ามีใครหยอดอะไรเข้ามาเขาตอบโต้ด้วยอะไรที่มันแอดวานซ์กว่านั้น มันล้ำ ใช่มันล้ำอะสมองสกายแบบทั้งคังอะไรมันรันค่อนข้างไวครับ คือสกายเนี่ยค่ะกูจัดแรงอยู่กับเตตะวัน ถูก กับจูเนียร์ปณชัยแถวๆ แล้วเธอคิดว่าถ้าสมมติเราเถียงกัน3คนเนี่ยเตตะวัน ครับ สกายจูเนียร์เนี่ย อืม คิดว่าใครจะชนะ ชนะเหรอแบบสมมติโตวาที เออ โทษ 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 ถ้าเป็นเรื่องเหตุผลนะ
ที่แบบว่าไม่ได้ใช้แบบอารมณ์หรือว่า ไม่ใช่ คำ อา เสี ร ยด มณ์ สีอะผมว่าพี่เตชนะเพราะว่าพี่เตเขาจะแบบความรู้เยอะเหมือน แล้วถ้าสมมติ สารานุกรม ถ้าสมมติว่าช่างแม่งก็พูดอะไรก็พูดไปอ่ะ ผมว่าจูเนียร์ จูเนียร์ คือ จูเนียร์ จูอ่ะมันเน้นเสียงดัง ใช่แต่ว่าจูเนียร์คือแบบว่าถ้าเถียงกัน3คนอ่ะคือที่แพ้เพราะอะไรรู้ไหมไม่มีช่องไฟให้กูพูดเลย กูขี้เกียจเสียงคู่กับมึงใช่ไหม ใช่ เอาอย่างนี้ แล้วนานี้เคยอยู่ในภาวะที่ต้องเถียงสู้กับใครไหมมีไหม การงานมันทำให้แบบนานี้ต้องแบบว่า ต้อง สู้อะแบบเวลามีเกม เฮ้ยจริงเหรอ อย่างเงี้ยมันอยู่ดีๆมันก็ต้องฮึด แต่นันนี้ ขึ้ ดู มา แบบไม่สู้อ่ะหรือว่าเราคิดไปเอง น่าจะสู้แหละ แต่คือทุกวันนี้ก็คือตัวเองให้สู้เสมอ เราจะไม่ให้สู้ ใช่ ผมว่าผมสู้นะบางที อ้าวเหรอ แต่ผมจะชอบเอาเหตุผลสู้แต่ว่าถ้าสู้ไม่ได้ผมก็โอเคไม่เป็นไร คิดว่าสองคนใครดื้อกว่ากัน น่าจะดื้อคนละแบบน่าจะมีความดื้อกันคนละแบ ส บ กายดื้อยังไงนานี้ดื้อยังไงให้ว่าเพื่อนหน่อย นานี้จะเป็นคนดื้อเงียบ ดื้อเงียบ ดื้อแบบว่าไม่ แต่ พูดออกมา อืม จะแบบว่าพูดกับผู้จัดการ แต่ว่าจะไม่ได้พูดกับเรา ก็คือ ดื้อ แอบ ขึ้น ไม่ ใต้ ยอม น้ำอะ ลึก ขึ้นใต้น้ำบอกว่าเข้าใจ แล้วสกายดื้อยังไงพี่นานี้ สกายดื้อบนบกแล้วกัน กูเป็นอะไร สกายเขาน่าจะเป็นคนที่พูดเลยเงี้ยเหรอ คือก็บอกไม่ถูกอ่ะ มันก็ คนละแบบ คนละแบบ ตรงๆแสดงว่า อธิบย ก็พูดเลย ใช่ใช่ โอเค แต่ว่ายังไงคุณก็ต้องเลทคุณนานี้ป่ะคุณสกาย เรียนคุณอันนี้ เขาให้เท่าไหร่เต็ม 10 เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ อันดับฮัลโหลใช่ไหม ฮัลโหล ก่อนศูนย์ไง ศูนย์ฮัลโหล ศูนย์ ฮัลโหล0123 เขาก็น้อย ไม่ น้ รู้ อย อย่างนั้นนะ เขาก็ดูไม่ใช่เขาก็ดูไม่ใช่แบบว่าคนตักแซ่บอะ ไม่แซ่บเลย ไม่แซ่บ จริง เลย เหรอแบบว่า ไม่ ศู ว่าน ย์ ใคร เลย ไม่ เหรอ อะไรอ่ะเนาะ อยากนะผมก็อยากลองดู ลองเลยนะคันนี้ สอน ไหนลองคำ เอาลอง ลองคำ สอนแล้วให้พี่ๆสอน อยากมีเรื่องปะอย่างเงี้ยแล้วให้ทำตามอย่างเงี้ยทำแรง อยากมีเรื่องปะ กลัวปะ ทำได้ ดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แค่นี้เลย เฮ้ยทำไมถึงทำอย่างนี้วะ เฮ้ยทำไมถึงทำนี้วะ ดูเบาจริงด้วย เพื่ออะไรอันนี้เพื่ออะไรฝึกเนาะฝึกเนาะไปทางไหนกูก็ สอน เอาเหมื ให้ อนกัน สู้คนไง อยากรู้ ทุกคน ถ้าอันนี้ไปอยู่ในนิเทศจุฬาจะอยู่ในแรงกิ้ง คือจริง คนกลุ่มไหนอะ นิเทศจุฬา เฮ้ยอยู่ได้อยู่ได้ ได้ ฉัน ส ว่า นุก ไม่โห สนุ ด ก ร้าย ฉัน จูบ ว่า คือสนุก เขาอะจะเป็นคนที่อยู่ในแก๊งที่ตัวแสบจะเอาเขา ใช่ มาอยู่ในแก๊ง ฉัน เรา ว่าตัวแสบเอา แต่ว่าไอ้นี่ก็นิ่งไปไม่เป็นไรตอนนี้เขาประดับ เอาไหมเฟย เอา เอาจะได้อยู่ในแก๊งเฟยแต่ว่า นานี้จะปวดหัวเฟยหน่อย ทำไมอ่ะ ไอ้เฟยมันก็พวก เขา เรา ไม่ ไม่ มี เป็น energy ของเขา ๆเฟยจะมีเนตี้ไง เธอจะอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรตำแหน่งคาม energy ของกลุ่ม คอยปลอบประโลมกลุ่มเงี้ยเหรอแบบไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยสมมติไปต่อยแพ้มาเงี้ยเหรอ ไม่เป็นไรนะ ต้องต่อยด้วยเหรอ ไม่ต้องต่อย อ๋อไม่ ไม่ ต่ ต่ อ อย ย เพราะว่ามันอยู่กับเฟยไงเฟยเท่ากับต่อยเฟยต่อยเฟ ไม่ ย เป็นไร ต่อย นะไม่เป็นไรนะอุ้ยปวดหัวมาเข้าสู่มิชชั่นสุดท้าย จะเป็นมิชชั่นที่กระชับความสัมพันธ์ ช่วงเคลียร์ใจ จะมีคำถามเคลียร์ใจ 3 ข้อให้ทั้งคู่ผลัดกันตอบ 1 อย่างที่เราชื่นชอบในตัวเขา 1 อย่างที่เราชื่นชมในตัวเขา และ 1 อย่างที่เราเป็นห่วงเขาแล้วไม่เคยบอก เพื่อเคลียร์กันว่าด่ากันขนาดนี้ทำไมถึงเป็นเพื่อนรักกันอยู่ ถูกแล้วก็ในระหว่างที่พูดก็กระทำการมองหน้ากันนิดหนึ่งนี่ กติกา เขาเรียกว่าเปิดใจ เปิดใจ เปิดใจ ใครเริ่มก่อนก็ได้ ฉันชอบในความจริงใจของเธอ ผมชอบที่สกายเป็นตัวเองในแบบสกายตรงนั้นบวกเชิงลบ แต่ไม่ ไม่ได้ clarify อะไรมาก เป็นกูเป็นยังไงเดี๋ยวเอาเถอะ ต่อไปชื่นชม ฉันชื่นชมในการที่นานี้ไม่ละทิ้งความฝันของตัวเอง แล้วก็พยายามมาตลอดหลายปีโดยที่ไม่ยอมแพ้ แล้ววันนี้ก็ทำได้แล้ว หมดครับ จริงๆก็ชื่นชมคุณสกายและสเปคในคุณสกายที่เขาไม่ชอบในการร้องเพลงในการเต้น แต่วันนี้คุณสกายทำได้ให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าคุณก็เต้นได้แล้วก็ร้องได้ในแบบที่ไม่มีใครโคเวอร์ได้ บวกเชิงลบ แต่มันเขาเรียกว่า unique unique EXO นะ EXO EXO ข้อสุดท้ายเป็นห่วง อยู่กันมาเนี่ยกี่ปีแล้วอะพี่งานอันนี้ 2 ปี สอง กว่า ปี ครับ ปีครึ่งแล้ว เออ ไม่ได้ คุณ เซ คุณห่วงอะไรในตัวกันแล้วกันบ้าง ห่วงเหรอ ผมห่วงในเรื่องของความใจดีเกินไป ความไม่ทันคนสุกลัวคนโดนคนหลอกง่าย อ๋อเหรอ เพราะคนเอาเปรียบเขา เพราะที่ผ่านมาเขาก็จะแบบโดนนู่นโดนนี่มาเยอะ ตั้งแต่เข้าวงการมาอย่างเงี้ย ครับผมนั่นสิ โดนคนหลอก แต่ฉันว่าเหมาะแล้วที่คุณมีเขาเป็นเพื่อน ใช่ใช่ ใช่ ถ้า เพราะ ใคร ว่า มีสกายเป็นเพื่อนเนี่ยนะ จริงสกายดูจะแบบสามารถแบบรู้ทัน เดี๋ยวมันปัด ช่วยได้อะใช่ไหม ปัด สกา เป่าย อะไรพวกนั้นออกไป แล้วในคานไม่รู้เท่าทันคนของพี่นานีเนี่ย ครับ พี่สกายมีเตือนเขาไหม เธอได้แนะนำอะไรเขา จริง ๆ มันก็ค่อยๆเหมือน
มือนพอผมทำสิ่งนี้นานี้ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันอ่ะผมก็มีสิ่งที่ได้เรียนรู้จากนานี้ก็มีสิ่งที่ได้เรียนรู้จากผมความไม่นี่ของเขาคือใจดีเกินไปเหรอก็ความใจดีเกินไปหรือว่าการนอนเงี้ยเขาแบบดูเป็นคนพักผ่อนน้อยใช่แล้วบางครั้งแบบก็ต้องแบบช่วยกันบูสต์ช่วยกันสั่งข้าวสั่งน้ำมาเยียวยาจิตใจของพวกเรากันเองโอเคครับพี่อันเนี้ยเป็นห่วงอะไรพี่สกายผมก็โอเคกับการที่สกายเป็นถ้าเป็นผมก็อาจจะเป็นเรื่องคำพูดสกายแล้วกันที่บางทีอาจจะเผลอรุนแรงไปแบบโดยไม่รู้ตัวบ้างบางทีคนฟังเขาอาจจะแบบไม่ได้คิดเห็นเดียวกับสกายมันเพื่อเขาตกใจอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงความรู้สึกเขาแต่ว่าสกายก็ดีอยู่แล้วไงในทุกๆการใช้ชีวิตในแบบที่สกายเป็นสกายใช่ในแบบที่สกายเป็นสกายคือมันดีมากๆอยู่แล้วแล้วก็เก่งอยู่แล้วแล้วก็เชื่อว่าในทุกๆก้าวของสกายก็จะสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆแต่ไหมไม่แต่แล้วโอเคที่อยากรู้เนี้ยพี่ถามอยากให้สกายเลือกว่าอยากทำงานกับใครถูกป่ะแล้วเธอเลือกเขาฉันอยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นนานี้คือเขาก็หมายถึงเขาก็มีแคนดิเดตมาแต่ว่าคิดว่าคนนี้เคมีน่าจะเข้ากับเราซึ่งพอเป็นนานี้แล้วมันเหมือนเห็นอะไรหลายๆอย่างมันเห็นภาพปลายทางว่ามันจะออกมาเป็นยังไงโอเคน่ารักมากเธอสองคนมีผลงานอะไรคู่กันที่จะทำมิ่งคู่หรือเดี่ยวได้หมดฝากได้หมดเลยคู่กันแล้วกันนะครับคู่นะครับเราจะมีแฟนคอนเร็วๆนี้ครับก็จัดที่ Thunderdome ครับวันที่ 19-20 กันยา2 รอบณตอนนี้นะแล้วเราสามารถซื้อบัตรได้ที่ไหนซื้อบัตรนะครับได้ตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมนี้ครับเวลา 10 โมงตรงทาง Thai Ticket Major แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ทุกช่องทางเฮ้ยก่อนคำถามปิดรายการฉันชอบมากเลยอ่ะที่เธอสองคนเป็นอะไรนะคุโรมิกับ My Melody คุโรมิกายกับ My Melody คิรู้อะไรคุโรมิกายกับ My Melody น่ารักจังเลยมันมาจากไหนอ่ะคือถ้าพูดจริงคือเมื่อก่อนอันนี้เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรโตมากับตุ๊กตาเราชอบคาแรคเตอร์ของ My Melody แล้วเราก็พอเล่น High School Phenomy อะไรเงี้ยเหมือนอันนี้จะอยู่กับ My Melody เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็คนก็เริ่มเห็นก็เลยมาเผยแพร่สกายก็เลยกลายเป็นคุโรมิไอ้สกายมันแสบกว่าเนาะคำถามปิดรายการแล้วเดี๋ยวพี่จะพูดว่าคาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไปแล้วตอบพร้อมกันว่าจะจับมือกอดหรือหอมแก้มเพื่อการกระชับมิตรภาพของเราแสดงออกกันวิธีไหนใช่ดูว่าจะเลือกเหมือนกันไหมถ้าเลือกไม่เหมือนกันก็อาจจะต้องทำสิ่งที่เหลือโอเคพูดเลยครับคาราคาซังขึ้นรถมาจะพาไป1 2 3จับมือจับมือกันเลยค่ะเช็คแฮนด์ yes sir bro ฉันต้องมีเธอต้องมีฉันเราต้องมีกันนี่แหละคือสิ่งสำคัญ Yo bro โอเคฝากทั้งสองคนด้วยซึ่งไม่รู้ต้องฝากยังไงเพราะว่าเขาโด่งดังอยู่แล้วแต่ว่าน่ารักมากดีใจที่ได้เจอน้องทั้งสองคนนะจ๊ะขอบคุณครับขอบคุณมะเฟืองมะไฟมะยมครับขอบคุณมากดิเล็กรู้ได้ไงวันนี้รู้ดิโอ้โหรู้ดีจริงๆเลยจริงเหรอมะเฟืองมะไฟมะยมคืออะไรมะยมชื่อบริษัทชื่อบริษัทชื่อมะยมมะเฟืองมะไฟโอเคครับทุกคนไปติดตามน้องๆด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปเจอกันอีกอยากให้ใครมาพิมพ์มานะคะ